น้องฝนนี่ได้รับสกิลอะไรใหม่ๆในช่วงโควิดไหมครับหนูก็เล่นกีตาร์เพิ่มค่ะแบบสกิลแบบโซโล่เพิ่มขึ้นอ๋อเมื่อก่อนนี่คือคุณเป็นริทึมคุณตีคอร์ดสายตีคอร์ดอยากให้เพาะเท่าไหร่คุณก็ตีแรงเท่านั้นใช่แล้วก็มีแต่งเพลงด้วยค่ะแต่งเพลงด้วยเหรอฝึกจากไหนเนี่ยไปฝึกจากไหนลองแต่งไปเรื่อยๆค่ะลองแบบลองคิดไปเรื่อยๆมีกีตาร์อยู่ใกล้ตัวมีเอาหน่อยดิเอาหน่อยเอาสักท่อนหนึ่งฝนมาโอ้ยพี่คะชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไรร้อยพี่ฟังไม่รู้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวยังไม่มีชื่อเพลงร้องมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ช่วยตั้งชื่อเพลงให้เอากีตาร์มาด้วยแล้วก็ร้องแล้วก็ลีดด้วยเอ้ยตื่นเต้นอะต้องตื่นเต้นนี่แหละแป๊บนึงนะคะพี่น้องฝนจากลำพูนนะครับดาวรุ่งดวงใหม่ในวงการการเขียนเพลงและโซโล่กีตาร์ของเธอเป็นเพลงที่หนูแต่งนะคะเอาเพลงที่หนูแต่งเลยแป๊บนึงนะคะหนูหาคอร์ดอยู่หาคอร์ดด้วยเหรอเอาคอร์ดไปเก็บไว้ไหนอะอยู่ในโทรศัพท์ค่ะน้องฝนอายุกี่ขวบแล้วครับเนี่ย17ค่ะเพิ่ง17ขวบก็ประมาณม.4 ม.5 ม.5เออม.5โอเคกำลังเฟี้ยวนิ้วกำลังยืดหยุ่นตอนนี้เราเล่นกล้ามเนื้อมันจะได้จำค่ะจ้ะไป1บทเพลงจากน้องฝนครับเมื่อก่อนฉันเคยอยู่คนเดียวมันช่างเหงาเปล่าเดียวหัวใจแต่แล้วเธอได้เข้ามาทำให้โลกนี้ดูสดใสฉันจึงไปถามเธอว่าเธอเป็นใครเป็นใครทำให้ฉันลงอย่างนี้ฉันเอ็ดเดอแต่ฉันก็รู้ตัวฉันไม่ได้ดีก็เลยทำได้แค่บอกไปได้เธอบอกว่าชอบเวลาที่อยู่ใกล้เธอบอกเธอว่าชอบในตอนที่เธอยิ้มหัวใจมันปลื้มปิ่มทุกครั้งที่เราเจอกันเอ้ยแค่เดียวล่ะค่ะพี่เฮ้ยพอนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเฮ้ยดีท่อนฮุกเขายังไงนะมันอะไรนะชอบเลยนะบอกเธอว่าชอบเวลาที่อยู่ใกล้เธอบอกเธอว่าชอบในตอนที่เธอยิ้มหัวใจมันปื้มปิ่มทุกครั้งที่เราเจอกันเมื่อกี้ฝนเล่นคีย์อะไรเล่นคีย์อะไรคีย์จีค่ะคีย์จีค่ะก็บอกว่าชอบเวลาที่อยู่ใกล้เธอก็บอกว่าชอบเอ้ยนะบอกเธอว่าชอบในตอนที่เธอยิ้มอ๋อเธอว่าชอบในตอนที่เธอยิ้มหัวใจฉันมันปลื้มปริ่มทุกครั้งที่เราใกล้กันจริงๆมันมีเพิ่มอีกไหมเอาเพิ่มมาสิเพิ่มมากำลังพอเลยดีเลยเพลงพอนะเนี่ยโอ้ยพี่อย่าชมเยอะหนูเหลืองแล้วเอาเนื้อมาให้ครบก่อนเอาเนื้อให้ครบก่อนบอกเธอว่าชอบเวลาที่อยู่ใกล้เธอบอกเธอว่าชอบในตอนที่เธอยิ้มหัวใจมันตื่นเต้นทุกครั้งที่เราเจอกันบอกเธอว่าชอบทุกครั้งที่สบสายตาฉันแทบเป็นบ้าเวลาที่เจอคนนี้ขอบคุณบนฟ้าสักทีที่ทำให้เราเจอกันค่ะประมาณนี้อ๋อท่อนสองนี่คือขยายความจากท่อนหนึ่งใช่ไหมบอกเธอว่าชอบเธอได้เจอได้เธอชอบเธอคนนี้อยากขอบคุณบนฟ้าสักทีได้เจอได้เจอคนนี้เอ้ยดีเพาะเลยนะอันนี้เพาะเลยเอ้ยพี่ว่าช่วยแต่งเพิ่มได้ไหมคะมันจบเพลงแล้วน้องจริงเหรอคะนี่คือมันจบเพลงแล้วท่อนแรกไปแล้วใช่ไหมแรกเสร็จปั๊บแล้วก็ปึ๊บฮุกก็มีจนจบฮุกแล้วนี่คือจบแล้วนะแล้วก็ไปโซโล่แล้วก็มาร้องฮุกจะเวิร์สอีกก็ได้หรือไม่เวิร์สก็ได้แล้วแต่โอเคค่ะเฮ้ยเพลงดีเลยเฮ้ยขอบคุณค่ะแล้วเธอว่าชอบ
ทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอบอกเธอว่าชอบเวลาที่เธอยิ้มหัวใจฉันมันปลื้มปริ่มทุกครั้งที่เราใกล้กันบอกเธอว่าชอบเวลาที่สบสายตาอ๋อเธอมันแทบเป็นบ้าเมื่อเจอกับเธอคนนี้ปากซอยฉันมีบ้ามีเฮ้ยพอนะพี่คิวเหรอคะคนชมเพลงเยอะมากเลยนะอย่างนี้ฝนคือชื่อเพลงเนี้ยพี่ว่าไม่หนีจากคำว่าปลื้มปริ่มจริงเหรอคะปลื้มปริ่มก็ดีโอ้ยได้คำเนี้ยเพราะคำเนี้ยมันกระแทกใจพี่มากตอนแรกว่าจะไม่ชอบแล้วแต่พอเจอแล้วมันปลื้มปริ่มเนี่ยมันโอเคนะได้มาจากพี่เยอะแหละค่ะปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มได้ไหมแล้วก็ทำให้เสร็จได้ไหมทำเพลงนี้ให้จบเลยนะได้ค่ะจริงๆหนูก็มีช่องใน YouTube จะเข้าเอาแต่ว่าหนูยังไม่ได้ลงอะไรเลยค่ะพี่คือเปิดช่องว่างให้เช่าเหรอไม่ใช่ค่ะหนูคือว่าเดี๋ยวหนูคิดว่าหมดโควิดอะค่ะหนูจะทำกับเพื่อนทำไมต้องรอหมดโควิดด้วยอ่ะช่วงนี้ว่างไม่เหรอเพื่อนคือหนูอะค่ะจริงๆหนูเป็นคนเชียงใหม่ค่ะและทีนี้หนูก็เรียนอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนที่ทำเพลงที่แบบทำช่องด้วยกันนะคะก็อยู่เชียงใหม่ค่ะก็เลยแบบไม่ได้เจอกันค่ะช่วงนี้แล้วก็หลังหมดโควิดก็นั่นแหละค่ะเอาอย่างนี้ไม่ให้เจอเขาด้วยค่ะดีแล้วอย่าไปเจอกันเลย พี่ว่าอย่างนี้เดี๋ยวพอฝนเนี่ยร้องเพลงนี้ลงช่องตัวเองใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่จะเอามา cover จริงจริงจริงเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำ cover เพลงของน้องแต่หนูไม่ได้ร้องนะคะหนูเล่นกีตาร์หนูร้องเพลงดีหนูเอาโอเคนักแต่งเพลงมันไม่ต้องร้องเพราะทุกคนก็ได้เอ้ยพี่คะหนูเขินหนูเป็นคนลำพูนที่มีซาวใต้อยู่ในตัวด้วยพี่ชอบมากจริงเหรอคะคนเชียงใหม่ของลำพูนนะเอาดีขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะแล้วก็เขียนเพลงไปเรื่อยๆนะน้องฝนเนี่ยมีทรงในการเขียนเพลงที่เข้าใจมีเซนส์ของความเป็นเพลงป๊อปอยู่นะหนูก็จริงๆก็อาชีพในอนาคตหนูก็อยากเป็นนักแต่งเพลงนี่แหละค่ะเป็นได้เลยพี่เชียร์เลยแต่ว่าบอกก่อนนะว่าเงินน้อยนักแต่งเพลงเนี่ยถึงรายได้ของนักแต่งเพลงจะไม่มากนะครับแต่เป็นอาชีพที่โคตรมีความสุขใช่ค่ะแล้วก็ทำอย่างอื่นเสริมๆด้วยได้นะโอเคค่ะแล้วไว้เจอกันนะอย่าลืมทำให้เสร็จทำให้จบเพลงนะค่ะเดี๋ยวทำเพลงเสร็จเดี๋ยวหนูส่งเอาไปให้พี่เลยได้ครับขอบคุณมากครับดีใจที่ได้คุยกับนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ครับท่านนี้นะครับสวัสดีครับน้องฝนบ๊ายบายจ้ะ